สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องทำอย่างไรให้เรามีสติตลอดเวลาและสร้างบุญบารมีสูงสุดด้วยการภาวนาเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้ไปเป็นโอกาสสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาพร้อมกันนี้ก็ให้พากันนั่งสมาธิภาวนาทุกๆคนการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในระงับดับความหนาวต่างๆออกไปเวลานี้จงเป็นผู้ปล่อยนิวรณ์อันหนึ่งคือความหนาวความหนาวนี้มันเป็นอากาศธาตุไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจิตนี้อย่าไปหลงยึดเอาถือเอาว่าเราหนาวและไม่ให้ยึดว่าตัวเราหนาวตัวเราที่ไหนถ้าเป็นตัวเราจริงก็บอกว่าอย่าหนาวสิเมื่อบอกมันไม่ฟังพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่ตัวของเราหนาวอากาศเขาหนาวต่างหากแล้วอากาศนั้นเขาไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนจิตใจมนุษย์คนเราที่มายึดมั่นถือมั่นในร่างกายสังขารอันนี้แล้วความทุกข์ที่มันเกิดมีขึ้นในรูปขันธ์อันนี้จิตมันก็พลอยมายึดมาถือเอาหนาวก็ว่าเราหนาวร้อนก็ว่าเราร้อนสบายว่าเราสบายไม่สบายว่าเราไม่สบายสิ่งเหล่านี้คือว่าจิตมันยึดถือทางนั้นถ้าจิตไม่ยึดถือแล้วหนาวร้อนเขาไม่มีปากมีเสียงเขาสงบอยู่ตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเองจิตของเราที่ไม่ภาวนาไม่สงบมันดิ้นรนวุ่นวายกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวถ้าใจนี่ล่ะรู้เท่าทันว่าอะไรทั้งหมดนั้นนอกจากจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจในตัวของเราแล้วไม่ต้องไปเกี่ยวข้องตัดกระแสนั้นออกไปให้หมดสิ้นรวมกำลังตั้งมั่นขึ้นมาในจิตใจดวงนี้ให้ได้จิตใจคนเรานั้นความจริงมันมีจิตใจดวงเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นจิตใจของเราแท้นอกนั้นไปถึงร้อยถึงพันก็ไม่ใช่จิตใจของเรา
ท่านว่ากิเลสตัณหามานะทิฏฐินั้นมันมากมายกิเลส1,500ตัณหา108คือว่ามากมายเพราะจิตใจเราหลงไหลไปตามตัณหานั่นต่างหากกิเลสตัณหาในใจมนุษย์นั้นถ้าไม่ภาวนาให้สงบระงับยังไม่เลิกละกิเลสตัณหานี่ออกจากจิตใจได้มันก็พาวุ่นวายอยู่นั่นแหละกามตัณหาภาวะตัณหาจิตใจที่ไม่สงบนั้นท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าสุนัขมันมีบาดแผลอยู่บนศีรษะบนหัวมันมีหนอนเมื่อสุนัขมันมีบาดแผลหนอนก็เข้าไปใส่กินอยู่ในหัวของสุนัขนั้นมันไปนอนที่ไหนก็ไม่สบายสุนัขนั้นมันก็เข้าใจว่านอนที่นั้นก็ไม่สบายลุกหนีไปนอนที่อื่นอีกลุกไปไหนมันหนอนกิเลสชาติหนอนทั้งหลายมันบ้วนกินอยู่ในบนศีรษะของมันบนหัวของมันเลยไปนอนที่ไหน9 ที่10 ที่ก็ไม่เป็นสุขมันก็เข้าใจว่ามันเป็นเพราะที่นอนนั้นมันไม่ใช่เป็นเพราะหนอนที่มันใส่กินเนื้อของในศีรษะมันอันนี้ท่านเปรียบอุปมาให้เราท่านทั้งหลายโอปัญญิโกน้อมเข้ามารวมมาสงบอยู่ที่จิตที่ใจนี้จะไปหาที่ภายนอกให้มันสบายถ้าไม่ภาวนาไม่ละกิเลสหรือว่าละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจนี้ยังไม่ได้ยังไม่หมดก็เหมือนสุนัขขาหมาหัวบาดไปนอนที่ไหนมันก็ว่าเป็นเพราะที่นั้นที่นี้มันไม่รู้มันไม่รู้ไม่เข้าใจว่านอนมันบ้วนกินอยู่ในศีรษะในหัวของมันในหัวบาดของมันนั่นแหละคนเราและมนุษย์เทวดาอินทร์ทั้งหลายไม่รู้จักกิเลสราคะโทสะโมหะมันเป็นหนอนใหญ่บ้วนกินอยู่ในร่างกายสังขารในจิตใจของเราไปอยู่ที่ไหนก็ไม่สบายให้ภาวนาหลับตานึกพุทโธอยู่ถ้ำผาปล่องมันก็ไม่สบายจะไปที่โน้นจะไปที่นี่เยี่ยมญาติเยี่ยมโยมอย่างนั้นอย่างนี้ว่าไปก็คือว่าหนอนมันอยู่ที่บาดหัวหมาหัวบาดหมาหัวบาดมันเป็นอย่างนั้นจะไปที่ไหนมันก็ไม่ได้มันต้องควักหนอนออกไล่หนอนออกคือภาวนาอย่าได้มีความท้อถอยถ้าไม่ภาวนาในใจล่ะมันก็วุ่นวายไปภาวนาที่ไหนก็ไม่สบายเพราะมันหนอนในใจมันมีอยู่เมื่อหนอนในใจมันมีอยู่คือจิตมันยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคลในตัวตนเราเขาอยู่มันก็ร้อนด้วยกิเลสความโกรธร้อนด้วยกิเลสความโลภร้อนด้วยกิเลสความหลงเมื่อตัวเองไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงในตัวในใจออกไปมัวมายึดร่างยึดกายยึดตัวยึดตนยึดเรายึดของเราอยู่นี่ละคือว่าหนอนมันบ้วนกินอยู่เหมือนหมาหัวบาดกิเลสที่มีอยู่ในใจของเราเนี่ยมันเป็นหมาหัวบาดเป็นทุกข์เป็นร้อนจะไปแก้ไขที่อื่น
จะไปห้ามไม่ให้โลกเขาติเตียนนินทาคนอื่นติเตียนนินทาไม่ได้ ได้แต่ยกย่องสรรเสริญให้นี่ไม่ได้คือไม่รู้จักหนอนในใจหนอนในตัวการภาวนาให้สงบระงับระลึกถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายอยู่เนืองนิดติดต่อกันไปนั่นแหละมันจะแก้ได้จะละได้จะเลิกได้จะถอนออกจากจิตใจได้เพราะกิเลสเหล่านี้มันเป็นกิเลสภายในถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจริงๆแล้วมันไล่มันไม่ออกเหมือนหนอนในหัวบาดของหมานะธรรมดาหมาตัวไหนถ้าเกิดมีหนอนในบาดแผลแล้วเป็นอันว่าตายทุกรายนั่นแหละถ้ามนุษย์ไม่ช่วยถ้ามนุษย์ช่วยเอาหนอนออกใส่ยาให้ก็มีทางจะหายได้ถ้าไม่อย่างนั้นละตายลูกเดียวต้องตายแน่ๆเพราะหนอนนั่นมันไม่ใช่ว่าตัวเดียวมันมากมายมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกคืนด้วยแมลงวันมันมาไข่ใส่เรื่อยมันเป็นเต็มไปหมดหนอนเมื่อมันใหญ่เท่าไหร่มันก็บ้วนกินเดือดร้อนวุ่นวายกิเลสราคะโทสะโมหะในใจของพวกเราก็เหมือนกันมันรู้จักแต่เพิ่มเข้าไม่รู้จักละไม่รู้จักวางเก็บเข้ามาหลงไหลอยู่แค่การอยู่การกินการหลับการนอนสนุกเฮฮามันพวกหนอนบ่อนไส้หนอนบ่อนกินบนศีรษะทางนั้นแหละจงตั้งใจลงไปอย่าให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอในหัวใจรูปประขันธ์มีที่ไหนชราแพยาธิมรณะมันก็มีอยู่ที่นั้นจะหลบหลีกไปไหนไม่พ้นอันความตายนี่ไม่มีทางหลบได้มีอยู่ทางเดียวต้องภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้หมดสิ้นนี่ละทางนี้แหละเป็นทางที่จะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อีกต่อไปเมื่อไม่ภาวนาละกิเลสมันมีแต่จะมักหมมไว้อาสวะกิเลสมันดองอยู่ในสันดานมันดองอยู่ในตัวในใจฉะนั้นความหนาวความร้อนเรื่องอะไรความทุกข์ยากลำบากเห็นใจอันใดมันเกิดมีขึ้นในโลกนามกายใจของเราจงภาวนาเพียรเพ่งดูให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาตาใจแล้วจะได้เลิกละไม่ส่งเสริมไม่ต่อเติมตามอำนาจกิเลสนั้นเมื่อไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริมกิเลสนั้นก็ไม่ลุกลานออกไปได้มีอยู่ก็เพียรพยายามแก้ไขภาวนาในใจตลอดไปแต่นั้นกิเลสนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยถ้าตัวเองไม่ลุกขึ้นไม่ภาวนาไม่ตั้งอกตั้งใจแล้วเป็นอันว่าสู้มันไม่ได้ไม่มีประตูสู้ไม่มีอย่างเดียวเราต้องภาวนาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจวันไหนก็ให้ถือว่าเหมือนกับวันนี้แหละคืนไหนก็ให้ถือว่าคืนนี้แหละในโลกนี้มันไม่มีหลายวันหลายคืนท่านว่าเอกลตินทิวะมืดกับแจ้งนั่นแหละรวมกันเข้าเป็นวันหนึ่งวันเดียวนี่แหละ
จะเป็นฤดูหนาวก็วันเดียวนี่แหละเป็นฤดูร้อนก็วันเดียวนี่แหละเป็นฤดูฝนก็วันเดียวนี่แหละมืดกับแจ้งรวมกันเป็นวันหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ประเทศนี้ไปอยู่ประเทศอื่นก็เหมือนกันดังนั้นจงเร่งรีบภาวนาอย่าได้มีความท้อถอยอย่าปล่อยให้ขี้เศร้าเหงานอนเข้ามาทับถมจิตใจจงตื่นขึ้นลุกขึ้นภาวนาในจิตในใจรวมกำลังให้มันตั้งมั่นอยู่ในหัวใจให้ได้ถ้าไม่ตั้งมั่นลงไปในหัวใจแล้วมันมีแต่เพิ่มกิเลสเข้ามาความอยากได้ความอยากดีความอยากเป็นอยากมีอย่างโน้นอย่างนี้วุ่นวายไปหมดเพราะไม่รวมจิตใจไม่ภาวนาในใจปล่อยให้อำนาจกิเลสตัณหาเข้ามาทับถมจิตใจจนกระทั่งนั่งภาวนาก็ขี้เศร้าเหงานอนตั้งใจขึ้นมาไม่ให้จิตมันมาหลงยึดความหนาวไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหนาวมันเป็นธาตุโลกมันอยู่ในโลกเมื่อจิตคนเราไม่มีอุปทานเข้ามายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนแล้วเรื่องต่างๆมันก็สงบไปถ้าจิตหลงอันนี้มายึดหน้าถือตามายึดตัวถือตนยึดเรายึดของเรามันก็ทุกข์ใจเลยเป็นทุกข์ในโลกจิตนั่นแหละมันเป็นผู้ทุกข์ผู้เดือดร้อนวุ่นวายจิตไม่สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวมันจึงทุกข์ร้อนฉะนั้นทุกคนจงตั้งอกตั้งใจพยายามรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหลักปัจจุบันเดี๋ยวนี้สิ่งใดที่เป็นอดีตการล่วงมาแล้วสิ่งนั้นมันก็หมดไปแล้วไม่ควรไปคิดคำนึงสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงคือข้างหน้าอนาคตการสิ่งนั้นมันก็ยังไม่มาถึงผู้ปฏิบัติภาวนาจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้เกิดพลังงานอันสามารถอาจหารขึ้นมาไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอนะภายในหัวใจพุทโธพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าได้หลงอย่าได้เป็นคนมัวเมาเมื่อจิตนี่มัวเมาลุ่มหลงประมาทเลินเล่อเผลอเล่อไม่มองเห็นความแก่ความชราของตัวเองไม่มองเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองแล้วก็มองทะลุไปถึงความตายก็ไม่ได้ก็มายึดอยู่แต่ว่าเรายังไม่ตายเมื่อเข้าใจผิดคิดหลงว่าเรายังไม่ตายมันก็เอาละวุ่นวายที่สุดละมันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ตายจะเอาไปไว้ที่ไหนเมื่อเกิดมาแล้วมันตายทุกรายไม่เห็นมีใครไม่ตายต่างแต่ว่าบางคนนั้นเกิดมาไม่นานเกิดวันนั้นตายวันนั้นก็มีเกิดอาทิตย์นั้นตายอาทิตย์นั้นก็มีเกิดเดือนนั้นตายเดือนนั้นก็มีเกิดปีนั้นตายปีนั้นก็มีเราจะมารอให้มันตายทิ้งเปล่าๆหรือฉะนั้นให้รวมจิตรวมใจของตนเข้ามาภายในใจของตนให้ได้
จะลืมอะไรลืมได้พุทโธในดวงใจไม่ให้ลืมมรณังเมภาวิสติเราต้องตายไม่ให้ลืมการภาวนาต้องนึกอยู่เจริญอยู่ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกเอาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกวันเวลาไม่ได้มาช่วยภาวนาให้เราใจเราเองนี่แหละภาวนาเอาเองในร่างกายสังขารตัวตนคนเรานี่ท่านว่าเต็มไปด้วยปุพโพโลหิตเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเราจะไปแก้ไขไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้และไม่ให้ตายไม่มีทางแก้ไม่ได้แก้ไม่ตกไม่ใช่วันคืนเดือนปีมาภาวนาให้เราจิตใจผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี่แหละลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจเตือนใจดวงนี้ให้มีสติอยู่ทุกเวลาให้มีสมาธิอยู่ทุกเวลาให้มีปัญญาอยู่ทุกเวลาแนวความหลงความมัวเมาต่างๆก็จะหายจางไปทีละน้อยละน้อยจนหมดไปสิ้นไปได้เพราะทำความเพียรอยู่เสมอเป็นผู้ไม่ประมาทผู้ใดไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างนั้นการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนนี่เป็นอุบายเตือนใจให้มีสติให้มีสมาธิให้มีปัญญาให้มีความรู้ความสามารถอาจหารในจิตใจของทุกๆคนแล้วก็จะได้ลุกขึ้นต่อสู้กิเลสในหัวใจของตัวเองฟาดฟันมันลงไปดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังตอนนี้ไปก็ให้พากันนั่งภาวนาหัดนั่งขัดสมาธิทุกคน การนั่งขัดสมาธินั้นฟังคำอธิบายของหลวงปู่ก่อนคือว่าให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายนั่งพอได้คนอ้วนก็นั่งตามสบายก่อนต่อไปก็หัดไปมันก็ได้นั่นนั่งได้นั่งงั้นเนี่ยคือว่านั่งขัดสมาธินี่เมื่อพระพุทธเจ้าของเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นพระองค์อายุ29 ปีก็เสด็จออกบวชแล้วก็ไปอยู่แถบเขาหิมาลัย
6 พรรษาหลังจากนั้นก็ลงมาจังหวัดพุทธคยาที่นั่นมันมีต้นไม้โพอยู่พระองค์จึงมานั่งขัดสมาธิในที่ต้นไม้โพจึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าเราทุกคนก็ให้ตั้งอกตั้งใจฝึกไว้หัดไว้เมื่อบุญบารมีมันแก่กล้าสามารถก็ย่อมเป็นไปได้อันนั้นเป็นคำแนะนำตอนนี้ไปก็เป็นคำทำให้ดูนั่งขัดสมาธิหลวงปู่อายุ81เพิ่นยังนั่งได้อุติไม่ต้องติว่าขาสั้นขายาวอ้วนผอมไม่ต้องติมันก็ได้ติทุกวันนี่คือว่าให้ดูเวลาหลวงปู่นั่งให้ดูแล้วก็ไปฝึกไปหัดตนเองถ้านั่งทุกคืนเส้นเอ็นมันจะยานออกมานั่งง่ายทีนี้ถ้าเราตินั่นตินี่มันก็เลยมันบ่ยานมันเข่งก็เรื่อยไปเข่งเรื่อยไปมันก็ทำบ่ได้ทีนี้เมื่อเรานั่งขัดสมาธิได้แล้วก็ให้เอามือขวาทับมือซ้ายมันมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงมันเมื่อตั้งกายให้เที่ยงตรงเราหลับตาเวลานี้ไม่ต้องดูใครดูใจของเราเองว่าใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราเนี่ยมันไปไหนอยู่ไหนถ้าเราสังเกตให้ดีก็จะรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าที่เราได้ยินเสียงก็คือว่าจิตใจเราอยู่ภายในร่างกายนี่แหละใจนี้ถ้าออกจากร่างกายไปแล้วไม่มีใครรู้แต่พระพุทธเจ้าท่านรู้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นแต่ท่านไม่พูดมากเหมือนคนเราท่านรู้ว่าใจคิดบาปคิดบุญเป็นบาปท่านรู้เมื่อเราหลับตาแล้วอันตานอกนี้มันหลับได้แต่ตาในคือตาใจจักษุคือตาภายในนั้นแม้หลับตาแล้วมันก็ไปได้เห็นได้เวลาคิดนึกไปไหนมันก็เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับตาเห็นเหมือนกันในเมื่อเราหลับตาแล้วให้เราตั้งใจลงไปตั้งสัจจะอธิษฐานใจลงไปว่าชั่วระยะที่เรานั่งภาวนานี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในร่างกายของเราก็จะไม่วุ่นวายมันไม่ตายอย่าไปกลัวตายเพราะว่าในอนาคตการทุกคนจะต้องตายดูคนเราที่ตายเขาตายไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่บางคนก็เกิดคลอดวันนั้นตายวันนั้นก็มีเกิดมา7 วันตายก็มี10 วันตายก็มี15 วันตายก็มีเกิดมาเดือนหนึ่งตายก็มี2 เดือน3 เดือนยังไม่ถึงปีตายก็มีได้ปีแล้วตายก็มีเวลามันตายนั้นไม่มีใครไปห้ามได้เวลาเราจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าไปเข้าใจว่าเรานั่งแล้วโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายมันจะกำเริบเสบสรรให้ร่างกายเราไม่สบายอันนี้ก็อย่าไปเชื่อมันเป็นสังขารมารปรุงแต่งอยู่ในใจคนเราทุกคนให้เฉยอยู่เหมือนร่างกายจริงๆคือธาตุดินป
ปฐวีธาตุดินอาโปธาตุน้ำเตโชธาตุไฟวายโยธาตุลมธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนี่มีอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่ใดแต่ไรมาแล้วคนเราที่เกิดมาก็คือว่าเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมเป็นตัวของเราจิตผู้มายึดมาถือก็ว่าเป็นตัวของเราแข้งของเราขาของเราหน้าตาชื่อเสียงตัวเราของเราแต่ถ้าเราถามดูให้ดีว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเหล่านี้มันเป็นของใครเป็นของนายกนางขอหรือเป็นของใครความจริงมันไม่ได้ว่าเป็นของใครธาตุดินมันก็เป็นดินอยู่อย่างนี้ธาตุน้ำก็เป็นน้ำธาตุไฟก็เป็นไฟธาตุลมก็เป็นลมธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมไม่ใช่ตัวเราเป็นของโลกเขาเป็นของโลกโลกก็คือว่าดินน้ำไฟลมนั่นเองเมื่อเรานั่งได้แล้วก็ให้ตั้งใจให้สงบมันระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธพุทธะแปลว่าผู้รู้หรือว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นรู้อะไรก็รู้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรู้สมมุตินิยมของโลกแล้วท่านไม่หลงสมมุตินิยมของโลกเรียกว่าท่านรู้แจ้งรู้ว่ามันต้องมีความแก่ความชราเป็นธรรมดาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วใครจะมียาวิเศษขนาดไหนก็ตามมารักษาร่างกายไม่ให้แก่ไม่ให้ชราก็ไม่ได้รักษาก็รักษาไปแต่ว่าแก่ชรามันก็แก่ชราไปอย่างเราเกิดมาแล้วตามธรรมดามนุษย์คนเราเกิดมาแล้วตอนแรกจะมีฟันเขี้ยวในปากมีทุกคนอีกไม่นานละ30 40 50ไปหน้าแล้วฟันนี่จะหลุดออกมาเป็นซี่เป็นซี่ยิ่งแก่ไปเท่าไรก็หมดไปไม่เหลือแต่สมัยนี้เป็นสมัยที่เรียกว่ามันมีสติปัญญาพอแก้ไขไปได้เมื่อฟันเก่าหลุดไปแล้วเขาก็เอาฟันปลอมมาใส่ให้อย่างหลวงปู่พุทธเทศนี่ก็ใช้ฟันปลอมแต่ฟันปลอมหลวงปู่นั้นมันเป็นเป็นฟันปลอมพิเศษใช้ทำมา40 ปีแล้วยังใช้ได้อยู่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปเป็นมาคือว่าสมัยโน้นสมัยเปลี่ยนฟันปลอมร่างกายมันเป็นคนผอมคนเล็กพอเปลี่ยนฟันปลอมแล้วใช้ฟันปลอมแล้วมันอ้วนขึ้นร่างกายมันอ้วนขึ้นมันเลยไม่หลวมเต็มขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็เปลี่ยนไม่รู้ว่ากี่ชุดละ40 ปีนี่แล้วว่าตามธรรมดาเขาก็3 ปี4 ปี5 ปีก็เปลี่ยนแล้วมันมาอยู่ในเหงือกในฟันนี่ก็คือมันแสดงว่าไม่เที่ยงแสดงว่าฟันที่เราว่าของเรามันก็ไม่เที่ยงผมบนศีรษะเมื่อเด็กเมื่อนมวัดดำเมื่อแก่ชราแล้วขาวไปนั่นมันก็แสดงความไม่เที่ยงแสดงว่าความแก่ความชราของคนเรานี่มีอยู่ทุกขณะทุกเวลาแต่ว่าใจเราไม่รู้จิตใจมันก็มาหลงเวลาเจ็บไข้ได้พยาธิขึ้นมาก็มายึดมาถือว่าเราเจ็บไข้ได้พยาธิหรือว่าร้องทางไปตามภาษาของคนว่าข้าพเจ้าเจ็บปวดทุกขเวทนาร้องให้มันก็ไม่ฟังมันก็ไม่หยุด
ถ้ามันโรคได้เกิดมากแรงมากมันเอาถึงตายก็ได้ฉะนั้นวันนี้เราทุกคนยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจรีบเร่งภาวนาในใจพุทโธคุณพระพุทธเจ้าลำลึกไว้ในใจมันจะคิดไปไหนมาไหนเมื่อใจเราไม่ไปมีสติเตือนใจเราอยู่ว่าอันนั้นเป็นความคิดนึกไปต่างหากดวงใจของคนเราจริงๆมันตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณแล้วมันไม่ได้ไปไหนนั่งเฝ้านอนเฝ้ากองกระดูก300 ท่อนนี่อยู่จะไปไหนมาไหนมันก็หอบหิ้วกองกระดูกไปร่างกายเนื้อหนังไปทิ้งไม่ได้ถ้าทิ้งเมื่อใดก็ตายละถ้าจิตไม่อยู่แล้วก็ตายทิ้งบัดนี้เราได้มาสู่สถานที่วิเวกภาวนาอันเราทุกคนบ่นหาอยู่เสมอว่าเราอยู่ในบ้านในเรือนในครอบครองเย้าเรือนจิตใจจึงไม่สงบเมื่อใดหนอเราจะได้ไปในป่าในเขาในถ้ำในที่วิเวกภาวนาอย่างสมัยพระพุทธเจ้าสมัยครั้งพุทธกาลเราคิดไว้อย่างนั้นแต่วันนี้วันเวลานี้เราได้มาสู่สถานที่วิเวกคือว่าถ้ำผาปล่องผาก็คือว่าหินถ้ำก็คือมันเป็นโพรงเป็นโกนอย่างที่เรานั่งนี่แหละแต่ว่าถ้ำอย่างนี้นะเราหาได้ยากลองไปหาเถิดในประเทศไทยเราจะมีถ้ำอย่างนี้หามีน้อยส่วนมากนั้นจะมีถ้ำเข้าไปแล้วก็ไปสุดอันนั้นอากาศไม่ค่อยดีเกิดอากาศเสียขึ้นมาแต่ถ้ำนี้ไม่เป็นอย่างนั้นมันโปร่งลมมาทั้งทิศตะวันทิศเหนือมันก็เข้าผ่านไปและไอ้พวกนกข้างคาวขี้เยี่ยวมันเหม็นมันก็มาอยู่ไม่ได้กลางคืนมันก็มา2-3 ตัวมันก็ไปกลางวันมาอยู่ไม่ได้มันอีเยี่ยวอีแล้วเยอะก็เลยนกข้างคาวขี้นกข้างคาวก็ไม่มารบกวนผู้มาอยู่ถ้ำนี้มักจะอยู่ดีสบายไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บมากมายอะไรหลวงปู่มาพบถ้ำนี้มาอยู่ตั้ง40 ปีแล้วยังไม่มีพระเณรอุบาสกอุบาสิกามาเจ็บไข้ได้ป่วยที่นี่ต้นจนถึงตายในนี้ไม่ค่อยมีแม้แต่คนเดียวแม้แต่องค์เดียวคันไม่สบายมันก็ไปที่อื่นแต่แล้วไปตายที่อื่นอย่างนั้นมีที่นี่นั่นเรียกว่ายังไม่มีคนตายยังไม่มีพระเณรตายฉะนั้นผู้ใดกลัวตายแล้วให้มาอยู่ถ้ำผาปล่องไม่ตายง่ายๆมันมีบริหารร่างกายอยู่เสมอเวลาลงก็จากนี้ลงไปจนถึงลานจอดรถมัน9 เส้นดัดเส้นลงไปเวลาขึ้นมาก็ดัดเส้นฤาษีขึ้นมา9 เส้นเดินขึ้นมาจากลานจอดรถถึงที่นี่ก็บนศีรษะรู้สึกว่าเหือชุ่มนั่นแหละออกกำลังหรือว่าออกเอ็กเซอร์ไซส์กำลังกายดีผู้ใดอยากมีอายุยืนก็ให้ขึ้นมาภาวนาบวชเป็นฤาษีตาผ้าขาวแม่ชีอยู่ถ้ำผาปล่องเพราะว่ามันมีที่ดัดเส้นฤาษีโดยเฉพาะคือการนั่งสมาธิภาวนาเราไม่ต้องไปกลัวการนั่งสมาธิภาวนานี้ถ้ากล่าวถึงความจริงแล้วมันมีธรรมท่านตรัสไว้ว่าพุทธโอสถพระพุทธเจ้าเป็นยา
ธรรมโอสถพระธรรมเป็นยาสังฆโอสถพระสงฆ์เป็นยาคำว่ายานะมันแก้โรคภัยไข้เจ็บได้ผู้ใดนั่งสมาธิภาวนาหรือว่าเหนื่อยแล้วก็เดินจงกรมกลับไปกลับมาเส้นเอ็นมันแก่ยานจิตใจก็สบายเราไม่ต้องไปคิดถึงใครคิดถึงตัวเราให้ได้ว่าเราไม่ต้องไปห่วงใครเราเกิดมาคนเดียวอาศัยบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าเกิดมาแล้วท่านก็มีความเมตตาการุณเลี้ยงดูรักษาจนกระทั่งเราท่านทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่ในเวลานี้พ่อแม่บิดามารดาท่านจึงถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกผู้ใดยังมีพ่อแม่ก็ให้ปฏิบัติช่วยรักษาท่านได้บุญได้กุศลหรือว่าอย่างหนึ่งว่าใครอยากจะทำบุญให้ทานแก่พระพุทธเจ้าแม้เราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าโดยรูปกายจริงเราก็ได้เห็นพระพุทธรูปพระยืนพระนั่งพระนอนถ้าเราอยากจะทำบุญให้ทานแก่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่าให้ช่วยกันปฏิบัติพระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยพระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยท่านไม่มีพ่อแม่ญาติมิตรสหายท่านเป็นคนคนเดียวเป็นชายคนเดียวเป็นหญิงคนเดียวให้ทำบุญกับพระสงฆ์ที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธก็เหมือนได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้าหรือเราปฏิบัติพ่อแม่ญาติมิตรสหายของเราทุกคนให้อยู่ดีสบายก็เหมือนกับว่าเราได้ปฏิบัติพระอรหันต์ธรรมดาพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันตานั้นยากที่ท่านจะทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อเราได้ทำบุญกุศลกับบิดามารดาพ่อแม่ก็ชื่อว่าเราได้ปฏิบัติพระอรหันต์พ่อแม่ของเรานั่นแหละเป็นผู้มีบุญมีคุณบางคนไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่บ่นให้พ่อแม่ว่าตัวข้าพเจ้าจะทุกข์ยากลำบากลำคาญอยู่เดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่ท่านไม่ให้เงินให้ทองไม่ทำไว้ให้มากๆบ่นไปอย่างนั้นก็เราก็มีมืออยู่มีเท้ามีมือมีตัวมีอะไรอยู่ทุกอย่างครบถ้วนเมื่อเราอยากได้อะไรเราก็ต้องทำเอาเองไม่ต้องไปติท่านว่าท่านไม่ให้สมบัติทั้งหลายเนี่ยเรามีมือสองข้างข้างและข้างมันมีอยู่10 นิ้วมีเท้าอยู่2 เท้าในปลายเท้าก็มีนิ้วเท้ามีกายมีจิตครองอยู่นี่ก็คือว่าเป็นบุญเป็นกุศลได้มารับมาจากบิดามารดาเพิ่นถ่ายทอดเพิ่นทานไว้เราอย่าไปติว่าท่านไม่ดีให้เตือนใจของเราว่าตัวเราไม่ดีต่างหากมีแต่ความเกียจคร้านท้อถอยเห็นแก่หลับแก่นอนฟังเทศน์ฟังธรรมก็ไม่ตั้งใจภาวนาก็ใจไม่ตั้งคิดฟุ้งซ่านรำคาญตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายก่อนจะตายก็ร้องไห้น้ำตาไหลไม่อยากตายแต่ก็ด้วยความจำเป็นธรรมดารูปนามกายใจของมนุษย์คนเรานั้นเกิดมาแล้วมันแก่ชราไปทุกวันเวลาแล้วมันจะเจ็บจะไข้อย่างไรมันก็เป็นไปเองจิตใจไม่ต้องการมันก็ได้มันเป็นกฎธรรมชาติธรรมดา
เมื่อเราไม่ต้องการความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นแหละที่พระพุทธเจ้าจึงได้แนะนำสั่งสอนไว้ให้เราทุกคนตั้งอกตั้งใจทำบุญให้ทานให้รักษาศีลห้าศีลแปดให้ไหว้พระสวดมนต์ท่องบนสาธยายธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เอามาสั่งสอนจิตใจของเราให้เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมาอย่าปล่อยจิตใจให้เพลินพ่านไปภายนอกการภาวนาจริงๆดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าของเราท่านนั่งภาวนาในวันสำคัญคือวันเดือน6 เพ็ญพระจันทร์เต็มดวงเมื่ออายุพระองค์ได้35 ปีเสด็จมาที่จังหวัดพุทธกยาริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรามีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้สวยงามตามตำนานกล่าวว่าต้นไม้ต้นนั้นเกิดปีเดียวกับพระพุทธเจ้าอายุได้35 ปีพระพุทธเจ้าของเราก็35 ปีเมื่อมาถึงต้นไม้โพนั้นพระองค์ก็มาดูว่าต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่พระองค์เกิดมายังไม่เคยเห็นสมบูรณ์บริบูรณ์นับตั้งแต่ใบยอดกิ่งก้านสาขาจนถึงลำต้นเป็นต้นไม้ที่บริบูรณ์ฉลอยเราจะได้มาตรัสรู้ที่นี่ก็เป็นได้ทีนี้เมื่อพระองค์มาลำลึกอย่างนี้แล้วก็เล็งในญาณที่พระองค์มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งพระองค์เกิดมาในโลกมีนามว่าสุเมธดาบสเป็นฤาษีชีไพรอยู่ในป่าฝึกหัดภาวนารักษาศีลห้าศีลแปดมีบริวาร500สมัยนั้นเวลานั้นมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมาตรัสรู้ในโลกเรียกว่าพระพุทธเจ้าทีปังกรสุเมธดาบสพร้อมด้วยลูกศิษย์บริวาร500หาหัวหมากลากไม้ในป่าทำให้ดีให้สุกแล้วก็ไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก500เมื่อท่านฉันอาหารบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรัสแสดงธรรมแก่สุเมธดาบสพร้อมด้วยบริวารพอสมควรแล้วบริวารทั้ง500ก็ได้สำเร็จมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพานแต่สุเมธดาบสมีความข้องใจอยู่ว่าได้ปรารถนาว่าจะให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าเสียก่อนจึงจะเข้านิพพานจะไปเข้านิพพานเดี๋ยวนี้ไม่เอาก็เลยสุเมธดาบสก็ไม่ได้สำเร็จมรรคผลข้างเติงอยู่นั่นแหละเมื่อเห็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าทีปังกรพระองค์ท่านก็รัฐพยากรณ์แก่สุเมธดาบสว่าดูก่อนสุเมธดาบสอีก4 อสงไขยข้างหน้าจะได้มาตรัสรู้ที่ประเทศอินเดียนี้พอสุเมธดาบสได้ยินดังนั้นก็เกิดปีติยินดีในใจอิ่มในอกในใจนี่นั่นแหละรัฐพยากรณ์ผู้จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ลำพังตัวเองบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาก็ยังไม่ค่อยได้ต้องได้รัฐพยากรณ์พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งจิตใจจึงจะกล้าหาญสามารถทำบุญให้ทานได้เต็มที่สามารถรักษาศีล5ได้เต็มที่
สามารถรักษาศีล8ศีล10 227ให้เต็มที่ได้พระพุทธเจ้าของเราเมื่อมาถึงต้นไม้โพนั้นพระองค์ก็มาลำลึกว่าในยานเทียที่ได้รัฐพยากรณ์นั้นว่า4 อสงไขยแสนมหากัปเวลาพระองค์มาถึงต้นไม้โพก็มันอยู่ในขั้น4 อสงไขยทำไมจึงตรัสรู้ไม่ได้พระองค์ก็มาทบทวนในใจเมื่อทบทวนในใจอยู่พอจิตสงบลงไปบ้างก็ได้ความขึ้นมาว่าอันผู้จะตัดกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปหรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระประเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งหลายนั้นจะต้องสละชีวิตนะมีอุบายธรรมเกิดขึ้นพอมีอุบายธรรมเกิดขึ้นว่าจะต้องสละชีวิตจึงจะได้ไม่ใช่จะเอาง่ายๆเลยพอได้ความอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็เข้าในพระทัยเข้าในใจว่าวันนี้เราจะสละชีวิตก็ระลึกได้ว่านั่งขัดสมาธิเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาเอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอาพระหัตถ์มือทั้งสองทับกันลงไปตั้งใจว่าถ้าหากว่าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้วก็เราจะนั่งสมาธิภาวนานี้ให้ตายเสียชาติหนึ่งเกิดมาชาติใหม่ก็เอาไปอีกแต่ว่าด้วยบุญบันดาลมันยังไม่เลยไปได้ยังไม่ถึงขั้นตายพระองค์ก็นั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รำลึกอีกว่าจะเอาอุบายธรรมอันใดหนอมาภาวนาก็ได้ความขึ้นมาในใจของพระองค์อีกเหมือนกันว่าก็อนาปานลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละบทภาวนาไม่ต้องไปหาข้ออัดข้อธรรมที่ไหนเวลาสูดลมหายใจเข้าไปจิตผู้รู้อยู่ภายในก็ให้รำลึกว่านี่เป็นลมเข้าเวลาลมออกมาก็นี่เป็นลมออกทุกลมเข้าออกก็มีสติตั้งใจให้มั่นคงก็เป็นสมาธิมีปัญญาเฉลียวฉลาดไม่ปล่อยให้จิตใจเลอะเทอะฟุ้งซ่านไปตามอำนาจกิเลสจิตก็ผ่องใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงตรงของที่ลงไปในคืนวันนั้นก็เป็นวันวิสาขบูชาคือเดือน6เพ็ญพระจันทร์เต็มดวงรูปังอนิจจังนามในรูปกายใจนี้ไม่เที่ยงมันเที่ยงคงที่ที่ไหนตั้งแต่เราเกิดมามันเลื่อนมาตั้งแต่ไปนอนอยู่ในท้องแม่ตั้ง9 เดือน10 เดือนคลอดมาแล้วก็มาเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ทางนอกจนแก่ชราก็ตายไปมันจะมีเที่ยงที่ไหนในโลกคนก็ตามสัตว์ก็ตามแม้จะไม่มีจิตใจคลองเหมือนต้นไม้ใบหญ้าก็ยังมีตายนี่แหละพระองค์มากำหนดได้ว่านามะรูปังนามหมายถึงจิตรูปังหมายถึงรูปกายกับใจนี่มันไม่เที่ยงจะให้มันอยู่อย่างนี้ไปไม่แก่ไม่ชราไม่ได้เมื่อพระองค์กำหนดแจ่มแจ้งในใจจิตใจของพระองค์ก็สว่างแจ้งไม่มืดไม่หลงเรียกว่าภาวนานามโรปังทุกขังคือว่านามและรูปกายใจนี้มีที่ไหนมันเป็นทุกข์ที่นั่นท
ทุกข์หลายอย่างหลายประการในรูปในนามในตัวตนคนเรา ถ้าไม่มีอาหารเลี้ยงก็ตายเลี้ยงเกินไปก็ตายอีกเรียกว่าอาหารมันทับแล้วว่านามรูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคำว่าอนัตตานั้นธาตุแท้ความจริงมันไม่ใช่ของใครดูแต่ว่าเมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยคนเราไม่ต้องการไม่อยากได้มันก็ได้จนกระทั่งถึงขั้นมันจะตายไม่อยากตายมันก็ตายไปแม้คนอื่นร้องไห้น้ำตาไหลมันก็ไม่กลับมาตัวเองจะร้องไห้น้ำตาไหลมันก็ไม่พ้นจากความตายแค่นั้นในเราตั้งใจลงไปอย่าไปกลัวตายคนที่กลัวล้มกลัวตายไม่บำเพ็ญทานไม่รักษาศีลไม่ภาวนาไม่ลุกขึ้นภาวนาละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในจิตในใจของตนให้หมดสิ้นก็มาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นแห่นั้นเราทุกคนจงพากันมีความมานะอดทนตั้งใจให้มั่นอย่าไปหวั่นไหวมีหูก็ต้องได้ยินเสียงที่เราได้ยินทางหูเราจะไปคอยเอาแต่เสียงยกย่องสรรเสริญเยินยอเทิดทูนก็ไม่ได้อีกเมื่อเขายกย่องสรรเสริญได้เขาก็ติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีให้ได้เหมือนกันฉะนั้นเมื่อเสียงดีเสียงไม่ดีมากระทบก็ให้เห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตใจเราอย่าไปยึดถือทำใจให้สงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออกและให้เห็นว่าทุกลมเข้าและลมออกมันแสดงความแตกดับความตายเวลามันจะตายจริงๆก็ลมเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตายลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายมันตายที่ธาตุลมนี่แหละบัดนี้เราทุกคนชีวิตของเราเหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเราจะมาเพลิดเพลินลุ่มหลงตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไปถึงไหนแก่ชราเฒ่าไปแล้วมันก็ไปตายนั่นแหละเวลามันจะตายนั่งอยู่ดีๆก็ตายนอนอยู่ดีๆก็ตายพูดจาปราศัยกับเพื่อนมนุษย์อยู่ก็ตายได้เราเอาอะไรแก้ไม่ได้เราต้องแก้ในจิตเมื่อจิตไม่มาลุ่มหลงตามรูปเสียงกลิ่นรสเมื่อจิตไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนไม่มายึดเรายึดของเราในโลกนี้จนจิตใจปล่อยวางได้ทั้งภายนอกและภายในทั้งกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดผู้ใดเลิกได้ละได้หมดผู้นั้นก็เรียกว่าพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารไปคือจิตใจไม่มาทุกข์มาร้อนกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายใครจะเกิดก็ตามใครจะแก่ใครจะเจ็บจะไข้ใครจะตายก็ตามเราจะตายก็ช่างมันตายเองไม่ใช่เราได้ฆ่ามันนี่แหละผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายให้พากันตั้งอกตั้งใจอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ให้ไหว้พระกราบพระทำวัดสวดมนต์ทุกคืนวันสุดท้ายก็ให้นั่งขัดสมาธิภาวนาทำจิตใจของเราให้ได้ทุกคืนทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกและให้นึกว่าความตายนั้นมันใกล้ที่สุดอยู่ที่ลมหายใจถ้าลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตายออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายไม่ใช่ว่าวันคืนเดือนปีอายุได้เท่านั้นเท่านี้ตายไม่ใช่ลมหมดเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้นฉะนั้นเราต้องรีบเร่งภาวนาเป็นเด็กก็ภาวนาได้เป็นคนหนุ่มคนสาวก็ภาวนาได้เป็นคนเฒ่าคนแก่ชรา
ยิ่งจะต้องตั้งใจภาวนาให้มันมากมายจนให้เกิดความรู้ความฉลาดกิเลสมารสังขารมารมันหลอกลวงอย่างไรอย่าได้ไปเชื่อไปหลงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้โลกหน้ามันอนิจจังทุกขังอนัตตาทางนั้นมันเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นเจตใจให้มีความสงบเรียกว่าสงบกายสงบวาจาสงบจิตเอาจิตให้สงบวาจาก็สงบได้เอาจิตให้สงบกายก็สงบได้เมื่อจิตไม่สงบมันก็ดิ้นรนวุ่นวายทั้งกายและวาจาจิตใจวุ่นวายตั้งแต่เกิดจนตายอยู่อย่างนี้แหละนี่แหละเราท่านทั้งหลายได้สดับธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาเป็นการปฏิบัติบูชาตอนนี้ไปให้เราทุกคนตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่าได้ประมาทก็จะมีความสุขกายสบายใจไม่ต้องเดือดร้อนวุ่นวายดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังใจของคนเราทุกคนถ้าเจริญภาวนาไม่ทอดทุระภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจิตของผู้ภาวนาก็สูงคำว่าสูงก็เหมือนกับเรือที่ลอยลำอยู่ในแม่น้ำลำคลองหรือที่มหาสมุทรสาครก็คือจิตมันอยู่เหนือน้ำจิตอยู่เหนืออารมณ์เหมือนเรืออยู่เหนือน้ำมันก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนจึงจำเป็นจะต้องฝึกตนเองให้มีความอดทนโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ